นี่คือหมาน้อยที่กำลังป่วยไม่ค่อยเล่นไม่ยอมเล่นเดินหนีเฉยเลยหันตูมาให้เอ้ยนี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้ครับมาแกล้งหมา